สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องมีสาระนะคะวันนี้จะมานำเสนอตัวบอกอุณหภูมินะคะสภาพอากาศของ iPhone นะคะไว้บนหน้าจอล็อกแบบนี้นะคะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะประมาณนี้แล้วก็มีแบ็คกราวด์สวยๆนะคะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศนะวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีนี้กันนะคะขั้นตอนนะคะอันดับแรกเราจะต้องไปเปลี่ยนภาษานะคะทุกคนมาที่ General นะคะหรือทั่วไปเนาะเสร็จแล้วก็ให้เลื่อนมาตรงที่ภาษาและก็ภูมิภาคนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะนี่เนาะโอเคใครเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะคะก็กลับมาได้เลยนะเสร็จเรียบร้อยนะคะไปดูว่าเรามีแอปช็อตคัทหรือเปล่านะคะแอปช็อตคัทตัวนี้นะคะเราจะใช้ช็อตคัทในการทำงานนะคะแล้วก็ถ้าไม่มีนะคะสามารถดาวน์โหลดบน App Store ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าช็อตคัทแล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลยนะโอเคนะคะทีนี้เราทำสองอย่างไปแล้วนะคะเปลี่ยนภาษานะคะแล้วก็เตรียมแอปช็อตคัทนะคะเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทุกคนเข้าลิงก์ใต้คลิปมานะลิงก์นี้นะคะทุกคนลิงก์นี้นะเราจะเห็นนี่นะคะตัวหลังจากนั้นเราก็ให้มากดตรงที่ read more ตรงนี้นะคะเราจะเห็นดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะคะให้กดเลยดาวน์โหลดโอเคเราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะให้ add shortcut เข้าไปได้เลยนะโอเคพอเราเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะไปที่ my shortcut ตรงนี้นะคะตรงเมนูตัวนี้นะแล้วเราจะเจอตรงนี้นะคะให้กดไปเลยให้แตะไปเลยนะคะเขาก็จะกดถามการยอมรับการอนุญาตต่างๆนะคะแล้วกด allow ไปกดโอเคนะคะกด allow กดนี่นะคะมันจะโชว์สภาพอากาศของเราขึ้นมาแล้วก็กด away allow นะคะก็คือการอนุญาตเสมอนะคะกดอีกรอบนะคะกดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหยุดเนาะเดี๋ยวเราต้องรอสักครู่นะคะใครที่เป็นภาษาไทยมันจะไม่ทำงานนะคะเพราะว่าโค้ดที่เขาให้มาในช็อตคัทเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ภาษาไทยอ่ะมันจะไม่รันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาดูว่ามันขึ้นหรือยังนะคะนี่นะคะมาแล้วนะคะมีฝนนิดหน่อยนะคะเขาก็จะเปลี่ยนหน้าจอไปเลยนะคะจากตอนแรกที่เป็นมีเมฆนะคะมีเมฆเป็นบางส่วนนะคะเขาก็จะให้เป็นรูปตอนเช้าขึ้นมานะคะตอนนี้เขาก็จะเปลี่ยนหน้าจอให้เป็นแบบมีเมฆนะคะมีเมฆเป็นบางส่วนจะเป็นสีเขียวๆนะคะแบบนี้เนาะก็สวยงามเลยนะคะทุกคนนี่นะยังไงก็ลองนำไปใช้กันได้นะคะสวยงามนะคะนี่เนาะก็จะบอกสภาพอากาศแล้วก็อุณหภูมิของเราอยู่ตรงนี้นะคะโอเคนะคะก็เป็นวิธีแล้วก็เทคนิคง่ายๆนะคะที่นำมาฝากกันเนาะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ